มแล้วสินะฉันต้องไปชดใช้กรรมที่โรงเรียนอีกแล้วครูนี่ก็ใจร้ายอยู่ดีๆก็เข้ามาห้องฉันแล้วก็บอกว่า Do you speak English เป็นครูอังกฤษด้วยแบบปิดเทอมมาก็ไม่อยากมาโรงเรียนเนี่ยแต่ว่าอากาศเย็นเหมือนฝนจะตกฉันรู้สึกว่าเหมือนแผ่นดินนี้ฉันเหยียบมาแล้วที่นี่มันคุ้นๆสินะเหมือนพรหมลิขิตเลยพายุหีโป่งว้ายเฮล